โอเคทุกคนกลับมาแล้วกับอีกหนึ่งวิดีโอวันนี้เราอาจจะดูเหมือนเหงื่อออกมาหน่อยนั่นมีเหตุผลเพราะว่าสิ่งที่เราจะรีวิวต่อไปนี้เราเหงื่อออกเยอะเพราะว่าเราไปวิ่งเล่นกับหมามาเพราะว่าเรามีสิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้ที่เรามีอยู่ก็คือ Peak Design Mobile System ที่มันเป็น Ecosystem ของอุปกรณ์มือถือของ Peak Design มีทั้งเคสมือถือแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆด้วยอันนี้ที่เรามีก็คือขาตั้งกล้องแบบเล็ก Mobile Tripod แบบนี้เป็นแม่เหล็กคล้ายกับ MagLab ได้แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่ทำอันนี้เรียกว่า Creator Kit มันเอาไปติดกับอุปกรณ์เสริมต่างๆของ GoPro ได้ที่เราเหงื่อออกเมื่อกี้ก็เพราะว่าเราเอามือถือไปติด Chest Mount มา จะได้ถ่ายวิดีโอหมาโดยที่มือเราว่าง2 มือลืมพูดถึงเคสเลยว่าอันเนี้ยมันทนมากๆเพราะว่าเราทำตกหลายทีแล้วก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่เราไม่ต้องติดอะไรฟิล์มกันจอเลยเพราะว่าขอบจอเนี่ยมันหนาพอที่จะปกป้องจอมีลิฟต์มีสูงๆนวลๆอยู่วางไปจอไม่โดนพื้นแน่ๆถ้าวางบนที่เรียบนะถ้าวางบนพีระมิดก็ โดนเราจะใช้อุปกรณ์พวกนี้มานานหลายเดือนแล้วและสาเหตุที่เราซื้อมาใช้เนี่ยก็เพราะว่าในเมื่อเราใช้กล้อง Google Pixel มือถือ Google Pixel เนี่ยจุดเด่นหนึ่งในจุดเด่นก็คือถ่ายรูปสวยแล้วคนก็มักจะพูดกันว่ากล้องที่ดีที่สุดก็คือกล้องที่คุณพกติดตัวอยู่มันทำให้สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาเราออกไปถ่ายรูปด้วยกล้องมือถือของเราแต่ถ้าเกิดใครมี trust issue แบบเราก็คงจะไม่ค่อยไว้ใจเวลาเราฝากคนอื่นถ่ายรูปให้ว่าจะ compose ไม่สวยนู่นนี่ไม่ได้ว่าตัวเอง compose สวยนะแต่ว่ามีคนที่ถ่ายรูปไม่เป็นจริงๆเราก็แก้ปัญหาด้วยกันเวลาอยากอยู่ในรูปของตัวเองเอามือถือมาตั้งเห็นไหมเนี่ย ตั้งกับบนพื้นผิวต่างๆได้จะเป็นแนวนอนก็ได้แบบนี้พกง่ายไปทุกที่เลยเรามีทิปส์เล็กน้อยถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายวิดีโอสมมติใช้กล้องหลังกางออกมาเวลาตั้งมันจะหน้าทิ่มลงพื้นใช่ไหมถ้าอยากจะถ่ายสูงๆขยับนี้ปุ๊บมันก็นี่ไงมันก็อาจจะล้มได้ทิปของเราก็คือนี่นะสมมติกล้องหันหน้าไปทางขาที่มีด้านที่มีขาเดียวอยู่เรากลับด้านปุ๊บให้กล้องหลังของเราหันไปทางด้านที่มี2ขาทีนี้เราก็จะวางแบบแหงนหน้าได้แล้วไม่ล้มลองแหงนสุดๆเลยก็ไม่ล้มอันนี้เราเห็นคนใน Reddit ถามว่าทำยังไงถึงถ่ายได้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ลองที่จะบิดแบบนี้โอเคแล้วนั่นก็คือขาตั้งกล้อง Peak Design Mobile Tripod นะส่วนต่อมาอันนี้ที่เราชอบมากก็คือ Peak Design Mobile Creator Kit หรือชุด Creator สำหรับมือถือของ Peak Design อันนี้จุดเด่นก็คือมีแบบนี้อยู่ที่เราได้โชว์ไปแล้วเป็นทั้งแม่เหล็กด้วยแล้วก็ Mechanical Lock ด้วยล็อกทางกายภาพติดไปสมมติไม่ออกแน่นอนเพราะว่ามันล็อกอยู่ถ้าเราอยากให้มันออกปุ๊บต้องกดตรงนี้ก่อนแล้วก็พลิกมาจะถอดง่ายกว่าถ้าเกิดกดแล้วดึงเลยแรงแม่เหล็กมันแรงต้องกดแล้วก็พลิกออกง่ายจุดเด่นของมันก็คือนี่มันมีการเมาส์ต่างๆเหมือนของ GoPro เลยเมื่อกี้ที่เราไปเล่นกับหมามาเพราะว่าเราใส่ chest mount แบบนี้ถอดกันนี่เราติดกับที่ยึดติดของ GoPro แล้วสมมุติเราอยากจะถ่ายมุมมองบุคคลที่1ของตัวเองแล้วก็เปิดกล้องแปะปุ๊บโอ้ด้านนี้ นี่แล้วก็ใส่เลยสมมติเล่นกับหมาเสร็จถอดออกง่ายๆกดตรงนี้นี่แปะแน่นเลยทำให้ถ่ายมุมมองของคนที่1ได้มันดีที่เราค่อนข้างเริ่ม YouTube Channel นี้ของเราด้วย GoPro ก่อนฉะนั้นเราเลยมีอุปกรณ์เสริมต่างๆของ GoPro เยอะอยู่เหมือนกันถ้าเราอยากจะเอามาใส่หมวกสเก็ตบอร์ดของเราก็ทำได้ง่ายๆเลยทีนี้ก็จะมี Helmet Mount แล้วสิ่งที่เราชอบมากๆเกี่ยวกับ Mobile Creator Kit นี่ก็คือฐานที่เขามีมาให้เนี่ยมันเป็น Aka Switch Compatible ซึ่งหมายความว่าเราจะเอาไปใส่ตามอะแดปเตอร์ของขาตั้งกล้องต่างๆได้หลากหลายมากเพราะว่าเนี่ยมันสไลด์เข้าไปแล้วก็ล็อกได้หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้ที่มี ball head ก็ทำแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันให้มาแบบที่เป็น Aka Switch เฉยๆที่ล็อกกับ Peak Design Capture Clip ได้และอีกอันที่เป็นแบบว่ามีรู
1/4 นิ้วเฉยๆก็คือสมมุติเป็นขาตั้งกล้องธรรมดาที่ไม่มีบอลเฮดเราก็สามารถใส่มันไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็มันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์อีก1ชิ้นที่รองรับการติด attachment แบบ Peak Design แบบ GoPro เราว่าที่สำคัญเนี่ยคืออันที่เราบอกว่าเป็น Aka Switch Compatible เนี่ยมันเข้ากับ Capture Clip ของ Peak Design ได้โดยตรงเลยนี่อย่างอันนี้ที่เราติดเข็มขัดเราไว้ห้อยกล้องนี่เข้าได้เลยล็อกไม่ออกเลย Capture Clip ของ Peak Design เนี่ยเห็นคนใน YouTube เขาชอบติดสายสะพายกล้องกันสายสะพายเป้กันเวลาเก็บเขาได้เข้าตรงนี้ได้แล้วทีนี้ก็จะมีอีกจุด POV อีกจุดหนึ่งมุมมองคนที่1ถ่ายด้วยมือถือแต่ว่าเราไม่ชอบห้อยกับสายสะพายเป้เราแล้วว่ามันถ่วงน้ำหนักหัวไหล่อยู่ดีเราก็เลยคาดเอวแต่เนี่ยแหละมันคือจุดที่สบายอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้กล้องเยอะอยู่แล้วแล้วก็ใช้อุปกรณ์ของ Peak Design อยู่แล้วโอเคก็ไปมาก็รีวิวจบแล้วดังนั้นขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้จนถึงตอนจบนะแล้วก็ถ้าใครสนใจอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวเราจะหาลิงก์ที่ราคาดีๆแล้วใส่ไว้ข้างล่างให้เป็น affiliate link อย่าลืม like และ subscribe แล้วก็ดูวิดีโออื่นๆของเราด้วยเราทำวิดีโอหลากหลายมีทั้งเรื่องกล้องทั้งฟิล์มแล้วก็ดิจิตอลลองเช็ค playlist ที่หน้า channel ของเราได้แล้วก็มีเทครีวิวต่างๆ เช่น Google Pixel พวกอุปกรณ์เกมอะไรแบบนี้แล้วก็เรากำลังจะเดินทางเร็วๆนี้เราก็จะทำวิดีโอเหมือนที่เราเคยทำมาในตอนต้นของ channel นี้ด้วยขอบคุณทุกคนมากที่ดูวิดีโอถึงตอนจบแล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า